นะคะสถานการณ์ที่ยูเครนค่ะได้มีการยิงขีปนาวุธ ATACMS ที่ผลิตโดยสหรัฐหลายลูกแสลมไครเมียของรัสเซียจำนวน5ลูกโดย4ลูกถูกทำลายกลางอากาศอย่างไรก็ตาม1ลูกที่เหลือถูกทำลายในเวลาต่อมาก็ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์โลกค่ะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะตึงเครียดอีกครั้งมีการเปิดฉากโจมตีกันทั้งในส่วนของภูมิภาครัสเซียยูเครนนะคะแล้วก็ทางฝั่งอิสราเอลด้วยค่ะเรามาเริ่มต้นนะคะสถานการณ์ที่ยูเครนค่ะได้มีการยิงขีปนาวุธใส่รัสเซียนะคะซึ่งกระทรวงกลาโหมมอสโกค่ะระบุว่ากองทัพของยูเครนนะคะได้มีการยิงขีปนาวุธพิสัยไกล ATACMS ที่ผลิตโดยสหรัฐหลายลูกแสลมไครเมียของรัสเซียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ส่งผลให้พลเรือนเสียชีวิตจำนวนมากค่ะมิคาเอล รัสโวซาเยฟผู้ว่าการเซวัสโทโพลในรายงานครั้งแรกก็ระบุนะคะบอกว่าการโจมตีดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย3รายรวมเด็ก2รายต่อมาประกาศยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น4รายจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขรัสเซียมีผู้ได้รับบาดเจ็บ124รายรวมถึงเด็ก27รายค่ะกระทรวงกลาโหมรัสเซียยืนยันว่าการโจมตีของยูเครนซึ่งระบุว่าเกิดขึ้นเมื่อประมาณเที่ยงตามเวลาท้องถิ่นเจ้าหน้าที่กล่าวว่าเป็นการยิงขีปนาวุธจำนวน5ลูกโดย4ลูกถูกทำลายกลางอากาศอย่างไรก็ตาม1ลูกที่เหลือถูกทำลายในเวลาต่อมาทำให้คลัสเตอร์บอมจากขีปนาวุธที่ตกลงมาที่เซวัสโทโพลฆ่าชีวิตพลเรือนพร้อมทิ้งท้ายว่าการกระทำดังกล่าวจะไม่ถูกทิ้งไว้โดยไม่มีการตอบสนองค่ะในภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเมื่อสักครู่นี้จะเป็นวิดีโอค่ะที่มีการโพสต์บนโซเชียลมีเดียเผยให้เห็นค่ะว่ามีผู้คนวิ่งหนีออกจากชายหาดในขณะที่เกิดระเบิดขณะที่สำนักข่าวท้องถิ่นรายงานนะคะโดยอ้างพยานว่ามีหญิงสูงอายุคนหนึ่งถูกสังหารขณะว่ายน้ำในทะเลค่ะก่อนหน้านี้ยูเครนพยายามใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีไครเมียในปลายเดือนพฤษภาคมอันเดรเบลูซอฟรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียก็กล่าวว่ารัสเซียได้ยิงสกัดขีปนาวุธพิสัยไกลกว่า10ลูกที่มุ่งเป้าไปที่สะพานไครเมียก็ทำให้สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้หลายร้อยคนละค่ะขณะที่คลัสเตอร์บอมหรือว่าระเบิดลูกปลายเป็นระเบิดที่บรรจุลูกระเบิดเล็กไว้ภายในจำนวนมากเมื่อระเบิดกลางอากาศก็จะปล่อยลูกระเบิดย่อยให้กระจายเป็นวงกว้างถูกห้ามใช้ในกว่า100ประเทศรวมถึงอังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมนีอาวุธประเภทนี้ถือเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อพลเรือนนะคะเนื่องจากอาวุธยุทโธปกรณ์มักกระจายไปทั่วพื้นที่ขนาดใหญ่และหากยังไม่ระเบิดก็สามารถอยู่บนพื้นดินได้เป็นเวลาหลายปีค่ะทั้งนี้สหรัฐยูเครนและรัสเซียนะคะไม่ได้ลงนามในการห้ามใช้คลัสเตอร์บอมอย่างไรก็ตามในฤดูร้อนเมื่อปี 2566 เซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียในขณะนั้นค่ะก็กล่าวว่ารัสเซียจะไม่ใช้อาวุธประเภทนี้โจมตียูเครนด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมอย่างไรก็ตามเขาก็เตือนนะคะว่ารัสเซียอาจยกเลิกนโยบายนี้ค่ะทางสหรัฐอเมริกาเองก็มีการประกาศค่ะว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 66 จะมีการจัดหาคลัสเตอร์บอมให้กับยูเครนซึ่งก็ก่อให้เกิดความไม่พอใจในรัสเซียในขณะนั้นนะคะประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐค่ะได้มีการเรียกการตัดสินใจครั้งนี้ว่ายากมากแต่มีเหตุผลเนื่องจากยูเครนกำลังพ่ายแพ้และสูญเสียอย่างหนักค่ะกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยังได้ออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะสหรัฐแล้วก็ยูเครนเองต้องเป็นผู้รับผิดชอบในเหตุที่ทำให้ปฏิบัติการนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมไปถึงได้รับบาดเจ็บมากกว่า100คนด้วยค่ะเมืองนี้เป็นเมืองริมทะเลดำนะคะแล้วก็ฐานทัพเรือในแหลมไครเมียถูกรัสเซียผนวกเข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนตั้งแต่ปี 2014 แล้วค่ะแต่ว่านานาชาตินะคะคงรับรองในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของยูเครนการถูกโจมตีแบบนี้นะคะจากยูเครนแต่เหตุการณ์โจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ถือเป็นครั้งแรกที่มองว่ามันไม่ปกติค่ะขณะที่ลาสวอเซเยสบอกว่าการโจมตีในเขตของอุสคูเยฟกาพื้นที่อันเป็นที่ตั้งชายแดนและโรงแรมต่างๆผู้ว่าการแคว้นเองเปิดเผยนะคะว่ายูเครนได้ยิงขีปนาวุธออกมา5ลูกซึ่งตอนที่ยิงค่ะระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสามารถสกัดไว้ได้เหนือทะเลแต่เรื่องของเศษซากที่ตกลงสู่ชายฝั่งส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและยังมีเศษแหลมคมตกลงสู่พื้นที่ชายทะเลด้วยนะคะทางเหนือของเมืองไฟลุกไหม้บ้านหลังหนึ่งและพื้นที่ป่าอีกด้วยค่ะฝั่งของกองทัพยูเครนไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุโจมตีครั้งนี้ซึ่งเกิดขึ้น1 วันหลังจากที่การโจมตีด้วยระเบิดนำวิถีของรัสเซียใส่เมืองคาร์คิฟของยูเครน
โดยก็มีอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งนะคะทำให้เหตุการณ์นั้นก็มีผู้เสียชีวิตเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเองได้โพสต์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ออกมาเรียกร้องให้บรรดาชาติผู้สนับสนุนการช่วยเหลือยูเครนยกระดับการโจมตีใส่ดินแดนรัสเซียโดยระบุว่ามีความมุ่งมั่นมากพอที่จะทำลายให้พวกก่อการร้ายในดินแดนของพวกเขาและเป็นสิ่งที่ยุติธรรมเราต้องการความมุ่งมั่นแบบเดียวกันจากพันธมิตรและก็สามารถหยุดยั้งรัสเซียเอาไว้ได้ค่ะมีคลิปค่ะที่เปิดเผยว่าเป็นคลิปที่รัสเซียได้หย่อนระเบิดร่อนรุ่นใหม่หนักถึง3 ตันค่ะโจมตีใส่คาคิฟเป็นครั้งแรกด้วยนะคะและพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบรรดานักวิเคราะห์ก็มองว่ายูเครนเนี่ยอาจจะเจอกับปัญหาที่หนักกว่าเดิมจากระเบิดทำลายล้างสูงค่ะคลิปวิดีโอที่เชื่อว่าน่าจะเป็นนาทีระเบิดนะคะที่รัสเซียทิ้งระเบิดแฟบ 3,000 M54 หนักกว่า 6,600 ปอนด์หรือราว 3,000 กิโลกรัมค่ะเข้าไปโจมตีเป้าหมายในภูมิภาคคาคิฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนแรงระเบิดเนี่ยทำให้บริเวณโดยรอบนะคะแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นซากปรักหักพังไปหมดแล้วจากการสู้รบก่อนหน้าค่ะแต่ว่าภาพอาคารที่ถูกถล่มอยู่ฝั่งตะวันออกของหมู่บ้านลิปซีเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะหลังแนวรบคาคิฟมีทหารยูเครนเสียชีวิต70 นายแต่ว่าทางกระทรวงกลาโหมไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะส่วนยูเครนเองก็ระบุว่ากำลังตรวจสอบจากสะเก็ดระเบิดว่าเป็นระเบิดชนิดไหนกันแน่แต่ถ้าหากว่าเราได้ย้อนกลับไปช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเซอร์เกย์ ชอยกู รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียณขณะนั้นนะคะได้เดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตอาวุธทางตะวันออกของกรุงมอสโกก่อนที่จะประกาศยกระดับการผลิตระเบิดแฟบ 3,000 แฟบ 500 แฟบ 1,500 เป็นรุ่นที่ระเบิดในยุคโซเวียตค่ะและนำมาดัดแปลงติดปีกและระบบ GPS ด้วยไฟเตอร์บอมเบอร์บล็อกเกอร์สายทหารที่เชื่อว่าอยู่ในกองทัพอากาศของรัสเซียชี้ว่านี่จะเป็นการทดสอบระเบิดร่อนเวอร์ชั่นใหม่ที่หนักกว่ารุ่นก่อน2 เท่าเป็นครั้งแรกการโจมตีอาจจะพลาดเป้าไปเล็กน้อยแต่ว่าอานุภาพทำลายล้างมหาศาลที่ชดเชยได้แล้วก็ยังอ้างด้วยนะคะว่าสะเก็ดระเบิดสามารถส่งพลังทำลายล้างในระยะถึง 1,240 เมตรค่ะบรรดานักวิเคราะห์จากสถาบันศึกษาสงครามที่เกาะติดสถานการณ์สงครามยูเครนระบุนะคะว่าการที่กองทัพรัสเซียสามารถหย่อนระเบิดหนัก3 ตันได้ถือว่าเป็นการพัฒนาที่มีนัยสำคัญและก็จะเพิ่มพลังทำลายล้างของการโจมตีด้วยระเบิดล่อนหรือไกลฟ์บอมนี้ต่อกองกำลังโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนจริงๆแล้วที่ผ่านมารัสเซียเพิ่มการใช้ระเบิดร่อนนำวิถีแล้วก็ไม่ทำให้วิถีของยูเครนหนักอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะในภูมิภาคคาคิฟนี้ส่งผลให้เกิดความเสียหายในวงกว้างหากว่ารัสเซียสามารถถล่มด้วยระเบิดแฟบ 3,000 หรือว่าหนักกว่านั้นได้มันก็ย่อมจะก่อความเสียหายบริเวณกว้างขวางในแนวรบและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญได้ด้วยค่ะซึ่งหลังจากการโจมตีนะคะกองทัพยูเครนก็กล่าวว่ากองทัพรัสเซียใช้ทั้งขีปนาวุธนำวิถีและอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนแบบติดอาวุธโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานหลายแห่งในประเทศมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ